ทิ้งคำว่าใช่เหลียวใช่เหลียวใช่หมายความว่าผักเหลียวหมายความว่ารสแล้วใช่เหลียวอยู่ด้วยกันไม่ใช่หมายความว่ารสกินผักหรือว่ารสที่ชอบกินผักใช่เนี่ยจะเอามาอธิบายว่าคนแบบที่ไม่เก่งไม่ฐานะในสิ่งหนึ่งอย่างเช่นประโยค你可以帮我吗我在这方面是一个菜鸟你可以帮我吗我在这方面是一个菜鸟